สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับช่องแคทมิวโฟโต้ครับครับผมมื้อนี้นะครับพี่ป้าพี่น้องนะครับมาเฮ็ดกล้วยฉาบนะครับผมนี่นะครับเป็นกล้วยนะครับจากสวนนะครับพอดีนะครับตัดต้นกล้วยเฮ็ดกระทงนะครับกล้วยแก่พอดีนะครับก็ตัดมานะครับมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเป็นกล้วยฉาบนะครับนี่นะครับกำลังพอดีด้วยกล้วยแก่ๆนะครับสะได้บางๆนะครับพี่น้องไปครับพี่น้องไปเฮ็ดกล้วยฉาบกินพร้อมๆกันนะครับผมเอาครับพี่น้องมาหอดขั้นตอนการทอดนะครับเดี๋ยวต้องเช็คน้ำมันก่อนนะครับใส่ลงไปเช็คน้ำมันก่อนนี่นะครับมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับเฮ็ดง่ายๆนี่ครับเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆนะครับโอ้ยห่อนตัวเลยนี่ก้อนอันนี้นะครับเขาก็มีคลิปกล้วยฉาบอยู่นะครับแต่ว่าเฮ็ดอยู่ที่บ้านสวนที่นครพนมนะครับคลิปนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนพิษณุโลกครับผมนะครับโอ้ห่อนดิทอดไฟอ่อนๆนะครับกลัวบ้านสวนเฮาก็อยู่ในป่าในดงสิล่ะครับนี่ครับพี่น้องทางป่าเลยครับพอน้ํามันร้อนแล้วนะครับก็เอาลงเลยนะครับไฟก็เอากลางๆนะครับไม่ต้องแห้งหลายนะครับนี่ครับเฮ็ดกินเองก็ดีอยู่อย่างครับน้ำมันนะครับที่ทอดนะครับเข้ากับใส่น้ำมันไหมนะครับก็ปลอดภัยหลายกว่านะครับที่ไปซื้อกินนะครับแถมยังประหยัดพร้อมนะครับยิ่งถ้าได้กล้วยจากสวนของตัวเองนะครับแถบบ่ได้ลงทุนเลยนะครับเวลาว่างก็เฮ็ดขนมกินเองพร้อมนะครับกะคนไปคนมาครับคนไปคนมาให้มันสุกทั่วกันนะครับพอรู้สึกว่ามันกรอบนะครับเท่ากับเอามาผักน้ำมันนะครับนี่นะครับพี่น้องแอบซิมแล้วคนไปคนมาเฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆแซ่บพร้อมครับเราเดี๋ยวก็ซีมจะค่ำก่อนนะหน่าบ่ทันได้ฉาบใส่น้ำตาลได้นี่พี่น้องแซ่บแล้วเบิดข้างนี่แหละทอดได้กินมั้ยเนาะครับน่าจะพอแล้วครับ
โอ้ยแสบแสบเสร็จไป2ชุดแล้วน่าจะต้องทอดอีกสัก 3-4 รอบพุ่นล่ะครับพี่น้องแล้วค่อยมาเบิ่งกันตอนการฉาบกับน้ำตาลนะครับผมซิมจะกันก่อนกรอบดีมันจะน่ายนะครับพอน้ำตาลเข้าได้ที่แล้วนะครับกล้วยที่ทอดแล้วนะครับใส่นะครับแล้วก็คลุกนะครับพี่น้องถึงตัวมันจะแห้งนะครับคลุกไปเรื่อยๆนะครับใบเขียวใบเตยนะครับนี่ครับคลุกไปเรื่อยๆก่อนนะครับตัวน้ำตาลเขาดีไก่เป็นสีขาวๆคือจังเขาชื่อกินนะครับโอ้หอมใบเตยพี่น้องนี่นะครับพี่น้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้วยฉาบนะครับผมนี่นะครับทําเองนะครับนี่ครับพี่น้องกล้วยกับกล้วยจากสวนนะครับเฮ็ดเองกินเองครับผมก็ขอฝากคลิปนี้นะครับเอาไว้นะครับสำนีก่อนนะครับผมผู้ใดมาคลิปนี้หรือว่าคลิปใดของทางช่อง Cat Meow Photo Club นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อนะครับผมสวัสดีครับ